กล้องติดรถยนต์ถอดปลั๊กแล้วดับทันทีแบตบวมแบบนี้อันตรายมากวัดขนาดดูก็รู้รุ่นแล้วเปลี่ยนเองได้ใน5นาทีไปดูกันครับสวัสดีครับทุกคนเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับกล้องติดรถยนต์ที่พอเราเสียบชาร์จจอก็ติดทำงานปกติดีทุกอย่างเลยครับแต่พอเราดับเครื่องยนต์หรือลองดึงปลั๊กชาร์จออกเมื่อไหร่จอมันจะดับวับไปทันทีแถมพอสตาร์ทรถใหม่วันที่และเวลาก็ถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นอดีตต้องมานั่งตั้งใหม่ทุกรอบน่ารำคาญใจมากครับอาการแบบนี้ฟันธงได้เลยครับว่าแบตเตอรี่เสื่อมแน่นอนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแกะกล้องคืนชีพมันด้วยงบหลัก10เท่านั้นครับทำเองได้ง่ายๆและพิเศษคือวันนี้ผมมีกล้องราคาประหยัดอาการเดียวกันนี้ถึง2ตัวมาลื้อและเปลี่ยนแบตให้ดูกันแบบชัดๆไปเลยครับมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับพอเราแกะฝาครอบออกมาจุดนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับมันจะมีสายแพรของหน้าจอเชื่อมอยู่ให้ค่อยๆถอดสายแพรออกก่อนและนี่เลยครับจะเห็นชัดเลยว่าแบตเตอรี่ข้างในมันบวมมากบวมจนเบียดดันเคสออกมาเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อกี้ผมถึงงัดฝาออกมาได้ง่ายผิดปกติคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าแบตตัวนี้เป็นรุ่นไหนวิธีง่ายๆคือเอาไม้บรรทัดมาวัดดูเลยครับก้อนนี้วัดได้ความกว้าง2เซนติเมตรยาว3เซนติเมตรและหนาประมาณ 0.5 เซนติเมตรแค่นี้เราก็ได้รหัสรุ่นแล้วครับนั่นคือรุ่น502030ความจุอยู่ที่250มิลลิแอมป์ฮาวเป็นแบตลิเธียม 3.7 โวลต์สั่งซื้อในเน็ตราคาแค่ไม่กี่10 บาทเท่านั้นครับแต่ถ้าในกล้องมีพื้นที่เหลือสามารถสั่งแบตที่มีค่ามิลลิแอมป์ฮาวสูงขึ้นได้เช่นจากเดิม250มิลลิแอมป์ฮาวเป็น300มิลลิแอมป์ฮาวหรือมากกว่าตามพื้นที่ที่ว่างได้เลยครับเพื่อให้กล้องสามารถบันทึกหลังดับเครื่องยนต์ได้นานขึ้นการเอาแบตเก่าออกถ้าจะใช้วิธีตัดสายไฟแบตเก่าออกก่อนก็ต้องระวังห้ามตัดพร้อมกัน2เส้นเพราะครีมจะกลายเป็นตัวนำทำให้แบตช็อตให้ตัดและพันเทปทีละเส้นนะครับแต่ผมจะใช้หัวแรงบัตรกีเอาแบตออกเลยตอนถอดต้องจำให้แม่นๆนะครับว่าสายไหนเป็นขั้วบวกสายไหนเป็นขั้วลบห้ามใส่สลับกันเด็ดขาดเทคนิคสำคัญตอนใส่แบตก้อนใหม่เข้าไปให้เราเติมเนื้อตะกั่วลงไปที่บอร์ดจุดที่เราจะบัตรกีแบตนิดนึงก่อนครับมันจะช่วยให้เราบัตรกีสายไฟของแบตเตอรี่ก้อนใหม่ติดกลับเข้าไปได้ง่ายขึ้นเยอะเลยจากนั้นก็บัตรกีสายไฟให้ถูกขั้วตรงจุดเดิมเลยครับพอเชื่อมสายไฟเสร็จแล้วเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่มันขยับเขยื้อนไปกระแทกข้างในผมจะแปะเทปกาว2หน้าบางๆลงไปที่แบตและแทกกาวเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้มันแน่นอยู่กับที่จากนั้นก็ประกอบสายแพรหน้าจอกลับเข้าตำแหน่งเดิมครับมาลองเทสตัวแรกกันครับกดเปิด power โดยที่ไม่ต้องเสียบสายไฟชาร์จเลยนะเห็นไหมครับหน้าจอติดสว่างทำงานได้ทันทีแค่นี้เครื่องแรกก็คืนชีพเรียบร้อยทีนี้มาดูตัวที่2กันบ้างอาการเหมือนกันเป๊ะเลยครับดึงปลั๊กปุ๊บดับปั๊บแต่ตัวนี้อาจจะต้องออกแรงไขน็อตหลายตัวหน่อยพอเปิดฝาออกมาก็จะเห็นว่าแบตมีอาการบวมเล็กน้อยแม้จะไม่บวมเป่งเท่าตัวแรกแต่มันก็เสียรูปทรงไปแล้วครับพอไม้บรรทัดมาวัดขนาดดูกว้าง2เซนยาว3เซนหนา 0.5 เซนเท่ากันเป๊ะเลยครับสรุปคือกล้องติดรถยนต์รุ่นราคาประหยัดส่วนใหญ่มักจะใช้แบตขนาดเท่ากันคือรุ่น502030ความจุ250มิลลิแอมป์ฮาวก้อนนี้เลยแต่อย่างที่บอกครับเพื่อความชัวร์เราควรแกะวัดขนาดข้างในก่อนสั่งซื้อจะได้ของที่ตรงรุ่นและเข้ากับพื้นที่ในกล้องพอดีก่อนใส่แบตก้อนใหม่ลองวัดไฟดูหน่อยโอ้ได้ถึง 3.9 โวลต์เลยไฟเต็มเลยครับขั้นตอนต่อไปก็เหมือนเดิมครับถอดของเก่าออกบัตรกีของใหม่เข้าไปแล้วก็แปะกาว2หน้าเพิ่มกาวเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อล็อกแบตเตอรี่ให้แน่นหนาติดอยู่กับตัวเคสไม่ขยับเขยื้อนเวลาเจอแรงสั่นสะเทือนบนรถครับเสร็จแล้วก็ประกอบฝาครอบกลับให้เรียบร้อยลองเปิดใช้งานดูจอติดเรียบร้อยโดยไม่ต้องง้อสายชาร์จเหมือนเดิมครับทุกคนคิดว่าเปลี่ยนแบตครั้งนี้คุ้มไหมครับกับกล้องติดรถยนต์ราคาถูกๆแบบนี้บางคนแบตเสื่อมแล้วก็อาจโยนกล้องทิ้งซื้อใหม่แต่จริงๆแล้วตัวถ่านที่ซื้อมาใส่เนี่ยราคาถูกมากครับแค่ไม่กี่10 บาทเท่านั้นเองเสียเวลาบัตรกีไม่ถึง10 นาทีก็ได้กล้องกลับมาใช้งานได้ยาวๆไม่ต้องคอยรำคาญใจเรื่องวันที่รีเซ็ตอีกต่อไปถ้าใครชอบคลิปซ่อมง่ายๆแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ